นะคะเราก็ได้ทำการเช็คของกันมามากมายไม่ว่าจะเป็นแกดเจ็ตIT เคสโทรศัพท์บลาบลาบลาแต่ว่าตอนนี้นะคะฟ้าคิดว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะลองมาเช็คของที่เป็นงานฝีมืองานแฮนด์เมดกันดูบ้างนะคะแล้วก็สิ่งที่ฟ้าจะนำมาเช็คในวันนี้นะคะก็คือแหวนแฮนด์เมดค่ะทุกคนขอบอกว่าแหวนอันนี้นะคะเป็นอะไรที่เก๋ยูนิคมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นงานอาร์ตที่แท้ทรูเลยค่ะก่อนว่าฟ้าเนี่ยได้บังเอิญไปเห็นแหวนอันนี้จากทางโซเชียลก็คือน่าจะเป็น IG ถ้าจะไม่ผิดแล้วครั้งแรกที่ฟ้าเห็นเนี่ยฟ้ารู้สึกว้าวกับมันมากแล้วก็แบบฟ้าจะต้องหามันมาให้ได้ต้องเอามาให้ทุกคนเห็นกับตาให้ได้นะคะฟ้าคิดว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนชอบดูรายการเช็คของแป๊บใช่ไหมคะเพราะว่าฟ้าเนี่ยจะพยายามสรรหาสิ่งดีๆของแปลกๆใหม่ๆมาให้ทุกคนดูนี่แอบขายของไปในตัวต่อค่ะแล้วก็แบรนด์นี้นะคะเขามีผู้ติดตามใน IGเยอะมากๆนะคะเยอะเกือบถึง 600,000 คนเลยใช่ค่ะคนติดตามเขาเกือบ 600,000 คนแสดงว่าของเขาเนี่ยต้องมีอะไรดีจริงๆนะคะแล้วก็แหวนที่ฟ้าพูดถึงนี่นะคะเป็นแหวนที่มาจากแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาเลยค่ะนั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Secret Wood นั่นเองนี่เลยค่ะก่อนอื่นนะคะฟ้าก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะทาง Secret Wood มากๆนะคะวันนี้ฟ้าได้มาถึง2 collection เลยค่ะงั้นเรามาเริ่มดูแหวนกันเลยดีกว่าค่ะ2 collection ที่ฟ้าได้มานะคะก็จะมี collection Glow กับ Nature ค่ะฟ้าขอเริ่มดูที่ Glow ก่อนดีกว่าเก็บไว้ก่อนได้มาหลายรุ่นเลยค่ะก็จะมีเป็น Glow Bag Tropical Paradise แล้วก็อันนี้น่ารักจัง Sexy Berry ค่ะเดี๋ยวฟ้าแกะให้ทุกคนดูนะคะทุกอันเลยดีกว่าจะได้แบบเปรียบเทียบสีกันนี่ตามชื่อ Glow Bag Tropical Paradise สีสวยอันนี้น่ารักอย่างที่คิดไว้เลย Sexy Berry เหมาะกับฟ้ามากๆเลยนี่ค่ะไฮไลท์ของเขานะคะก็คือสามารถเรืองแสงได้ด้วยค่ะทุกคนแต่ฟ้าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทุกคนจะมองเห็นไหมว่าน้องเรืองแสงอยู่นี่ค่ะสวยมากอ่ะชอบแล้วก็การเรืองแสงของเขานะคะก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่เวลากลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับแสงที่มาตกกระทบด้วยค่ะก็จะได้แบบความสวยงามแล้วก็สีที่แตกต่างกันออกไปนะคะคือจริงๆอ่ะมันเรืองแสงนะทุกคนคือแบบฟ้าเห็นชัดเลยแต่ว่าฟ้าถามตากล้องแล้วเขาบอกว่าในกล้องอ่ะมันไม่เห็นเลยว่ามันแบบโกลว์เรืองแสงออกมานะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฟ้าจะแบบโชว์ให้ทุกคนดูเต็มๆอีกทีนึงนะคะก็เดี๋ยวเอาให้ดูแต่ละรุ่นใกล้ๆกันนะคะดูสิสวยมากเลยอ่ะนี่ค่ะอันนี้เห็นดีเทลแต่ว่าก็ยังไม่โกลว์อยู่ดีใช่ปะสวยคือแบบฟ้าชอบสีนี้มากฟ้าคิดว่ามันเหมาะกับฟ้ามากคือจริงๆอ่ะทุกคนมันมีความเป็นสีฟ้าด้วยนะเป็นฟ้ากับชมพูแต่ว่าตอนนี้อาจจะเห็นแค่แบบออกชมพูใช่ไหมนี่ค่ะแล้วก็อันนี้น่าจะเหมาะกับแบบว่าผู้ชายอย่างเงี้ยเนาะดูแมนนิดนึงแล้วขอบอกว่าความโกลว์ของเขานะคะการเรืองแสงที่ได้เนี่ยคือเขาสามารถเรืองแสงได้หลายชั่วโมงเลยนะแล้วก็การชาร์จไฟเนี่ยก็คือต่อเมื่อเขาอะโดนแสงก็จะเป็นการชาร์จไฟให้เขานะคะแสงในที่นี้เนี่ยรวมถึงแสงแดดธรรมชาติด้วยนะคะถ้าเราอะใส่ออกไปข้างนอกเป็นอ็อกเซสซอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนแบบเราได้ชาร์จไฟไปในตัวด้วยค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าเขานะคะได้แรงบันดาลใจมาจากความสว่างไสวแล้วก็สีสันยามค่ำคืนของเมืองแวนคูเวอร์นั่นเองนะคะซึ่งทำออกมาได้แบบดีจริงๆอ่ะคือถ้าใครอยากจะใส่แบบใส่กับนิ้วก็ได้หรือว่าใส่สร้อยของคอก็ได้นะคะเห็นไหมเอ่ยคือแบบมันเป็นอะไรที่ดูดึงดูดมากๆฟ้ามองไปมองมาแล้วเหมือน Lord of the Ring อะทุกคนฟ้าชอบอันนี้มากเพราะจับแต่อันนี้อันเดียวแต่จริงๆถ้าฟ้าเป็นคนใช้ฟ้าว่าฟ้าจะเอาแบบห้อยไว้กันเนี่ยใส่สร้อยนะคะมันสวยแบบดูยูนิคมากเลยใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นรุ่น Tropical Paradise อันนี้คือนางโกลว์สุดค่ะน้องแบบเวลาที่มันเรืองแสงสุดๆแล้วคือแบบกลายเป็นแบบเขียวนีออนเลยอะค่ะเนี่ยเต็มวงเลยคือแบบมองไกลๆนี่สวยมากแล้วก็อันนี้นะคะสีดำรุ่น Glow Bag เนาะ
อันนี้ก็เรืองแสงเหมือนกันถึงว่าดีไซน์จะดูมินิมอลเรียบๆนะคะแต่ว่าเรื่องของสีที่แบบได้ออกมาคือมันสวยแล้วก็แบบมัน Amazing มันว้าวจริงๆค่ะค่ะแล้วต่อไปนะคะฟ้าขอไปดูอีกคอลเลกชันหนึ่งกันบ้างนะคะอันนี้เก็บน้องก่อนคอลเลกชันนี้ตื่นเต้นมากเพราะเป็นคนที่แบบชอบอะไรแบบนี้มากๆนะคะนี่ค่ะคอลเลกชัน Nature นะคะคอลเลกชันนี้นะคะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากความสวยงามของธรรมชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกทะเลสาบเทือกเขาแม่น้ำน้ำตกแล้วก็ป่านะคะเขาบอกว่าสวยมากๆอยากฟ้าเปิดให้ดูนะคะคือแบบเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้มากค่ะทุกคนดูดิสวยมากอยากให้ดูอีกกล่องนึงนะคะมีทั้งหมด3วงนี่เขาจะอยู่ด้วยกันนะคะอันนี้สวยมากเลยอ่ะชอบเดี๋ยวออกมาให้ดูนะคะว่ามีรุ่นอะไรบ้างทุกคนคืออยากจะบอกว่าฟ้าชอบแล้วก็แบบอึ้งมากกับการที่เขาสามารถนำไอเดียความสวยงามต่างๆนะคะมาประดิษฐ์ประดอยเข้าไปในแหวนวงเล็กๆวงหนึ่งได้ค่ะคืออยากให้ทุกคนเห็นเหมือนที่ฟ้าเห็นตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นกับตาตัวเองมากๆว่ามันสวยแค่ไหนเพราะว่าพอรู้ว่าถ้าผ่านกล้องไปแล้วนะคะมันก็ไม่สวยเท่ากับที่ฟ้าเห็นตอนนี้คือมองได้แต่ละมุมมันก็จะแบบได้มุมมองที่แตกต่างกันไปนะคะคือสวยทุกมุมเลยรุ่นที่ฟ้าถืออยู่นี่นะคะเรียกรุ่น Azure Falls ค่ะนั่นก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากน้ำตกนั่นเองนะคะสวยมากทุกคนชอบฉันหลงรักแล้วก็รุ่นต่อไปนี้นะคะคือรุ่น Aurora Borealis ค่ะทุกคนจะได้แรงบันดาลใจมาจากแสงเหนืออันนี้ก็สวยไปอีกแบบคือแบบฟ้าไม่เข้าใจเขาทำเข้าไปได้ยังไงคือดีเทลมันแบบละเอียดมากทุกคนมันเล็กมากแล้วคือเขาเก็บรายละเอียดได้เนียบหมดเลยนะคะอีกอันนึงโหอันนี้สุดยอดสวยเหมือนกันถ้าทุกคนมองเห็นจะเห็นว่ามันจะมีสีฟ้าๆอยู่ข้างในรุ่นนี้นะคะคือรุ่น Artist Summit ค่ะจะบอกว่าสีฟ้าๆข้างในเนี้ยมันเรืองแสงได้ด้วยแต่ตอนนี้ไม่เห็นอีกแล้วใช่ไหมเสียดายคืออันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเทือกเขานะคะสวยมากเลยชอบทุกอันเลยคือแบบว่าเหมือนเรามองแล้วมันเหมือนมันมีพลังงานอะไรสักอย่างที่ดึงดูดเราเหมือนให้เราแบบหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกนึงเหมือนแบบเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเนี่ยตอนนี้ก็ฟ้าอยู่ที่น้ำตกอะไรเงี้ยตอนนี้ฟ้าอยู่ที่เทือกเขาแล้วแบบอันนี้ก็เหมือนแบบฟ้าไปเที่ยวแสงเหนือคือมันเป็นอะไรที่ดึงดูดชวนฝันน่าหลงไหลเป็นอะไรที่ดูแบบแฟนตาซีมากๆนะคะคือฟ้าเชื่อว่าถ้าใครเนี่ยได้มาไว้ครอบครองแล้วก็นำมาใส่หรือว่านำมาใช้นะคะต้องมีคนพูดถึงแล้วก็ถามแน่นอนว่าไปได้ของแบบนี้มาจากที่ไหนนะคะอยากจะบอกว่าแหวนทุกวงเนี่ยเป็นงานฝีมือทำมือขึ้นมาทุกชิ้นนะคะไม่ซ้ำใครแน่นอนแล้วก็แหวนทุกวงเนี่ยทำมาจากไม้ค่ะแล้วก็วัสดุของเขานะคะก็จะเป็นพวกเรซินแล้วก็แว็กซ์ขี้ผึ้งนะคะซึ่งเขาบอกว่าปลอดภัย 100% นะคะที่เห็นเรืองแสงได้ก็ไม่ได้มีพลังงานหรือว่ารังสีอะไรแผ่ออกมานะคะคือปลอดภัยหายห่วงนะคะเซฟ 100% ใส่ได้แน่นอนค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่านอกจากแหวนสวยๆแล้วนะคะฟ้าชอบในการแบบว่าเหมือนมีเรื่องราวมีสตอรี่ทุกคนดูนะคะแพคเกจจิ้งของเขากล่องที่เขาให้มาเนี่ยคือมันก็ดูแบบเหมือนเราเข้าไปถึงธรรมชาติจริงๆค่ะอยากจะบอกว่ามีเป็นหญ้าค่ะคือมันเนี่ยมันได้กลิ่นด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยที่ได้กลิ่นคือไม่ใช่อะไรทุกคนคือเป็นหญ้ามอสของจริงด้วยเฮ้ยทุกคนคือมันเป็นของจริงโอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบเขาเอาหญ้ามอสของจริงมาด้วยโหคือใส่ใจรายละเอียดมากๆจริงๆนะคะตั้งแต่สีวัสดุดีไซน์รวมไปถึงแพคเกจจิ้งนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะเข้าไปดูที่เว็บไซต์แล้วก็ Instagram ของเขาเพิ่มเติมนะคะมันยังมีอีกหลายรุ่นหลายคอลเลคชันหลายดีไซน์มากๆแล้วเขาบอกว่าสวยๆทั้งนั้นคือแบบฟ้าเข้าไปดูดูได้เป็นวันๆเลยนะคะในเพจของเขาก็จะมีแบบวิดีโอให้ด้วยนะคะมันก็จะโชว์ให้ดูว่าแบบว่าเวลาที่เขาเรืองแสงเวลาที่โกลเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของ Secret Wood นะคะและตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาของเราแล้วค่ะกับช่วงเช็คของ Babs
ชอบเช็คของ Babs EP นี้นะคะที่ฟ้าเอาของดีๆมาเช็คให้กันดูแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะว่า EP ต่อไปฟ้าจะเอาอะไรมาเช็คให้ดูอีกค่ะกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะวันนี้ฟ้าลาไปแล้วบ๊ายบาย